สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอเรื่องของการทำ DC coupling นะครับเป็นการรวมไฟกระแสตรง2แหล่งที่ใกล้เคียงกันสามารถทดแทนกันได้โวลต์ขึ้นลงสลับกันเพื่อที่จะให้สามารถทำงานได้อย่างสมูทมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วเราสามารถทำ DC coupling ได้ทั้งระบบไฟ DC หรือเป็นระบบแบตเตอรี่ก็ได้นะครับโดยคุณจะต้องมีไฟ2แหล่งที่ใกล้เคียงกันนะครับสามารถขึ้นลงสลับกันเพื่อทดเชยกันทดแทนกันได้ปกติแล้วเรานิยมทำกับกระแสตรงเท่านั้นนะครับเพราะว่าการทำ AC coupling เนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนะก็มีคนที่เขาทำกันระบบใหญ่ๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันตามบ้านก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์นี่แหละครับซึ่งก็ปกติแล้วเราก็ใช้กระแสตรงกันอยู่แล้วแบตเตอรี่แพ็คหรือถ่านไฟฉายก็เป็นกระแสตรงนะครับหลายๆท่านก็คงเคยต่อรวมกันแต่ว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่มันต่างกันเยอะโวลต์ต่างกันเยอะมันไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะทำกับแบตเตอรี่ที่โวลต์ใกล้เคียงกันก็คือชุด12โวลต์ชุด24โวลต์36โวลต์หรือ48โวลต์ไอ้พวกนี้ก็สามารถทำ DC coupling ได้เกือบหมดเลยส่วนใหญ่ที่ทำกันทั่วไปก็12โวลต์24โวลต์นี่แหละครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นผมใช้ไดอะแกรมนี้เพื่ออธิบายนะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นซอร์สหรือที่มาของไฟกระแสตรงนะครับแล้วก็ถัดมากรอบสีเขียวฟ้าเนี่ยจะเป็น DC to DC adapter นะครับเพื่อแปลงไฟให้มันมาเท่ากันแล้วก็เข้ามาบัสบาร์ซึ่งเป็นเส้นตรงแนวตั้งทางด้านซ้ายของคอนเวอร์เตอร์นะครับตรงนั้นจะโวลต์เท่ากันนะถ้าเกิดว่ามีความต่างกันเล็กน้อยเมื่อไหร่เขาจะดึงไฟจากจุดที่มีโวลต์สูงสุดนะครับขึ้นอยู่กับว่าไฟจากแหล่งไหนถูกใช้เป็นไฟฟ้าสำรองแล้วก็เอาไว้จ่ายไฟให้ระบบนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วสุดท้ายก็เข้ามาผ่านคอนเวอร์เตอร์ตัวกลางเพื่อแปลงเป็นไฟกระแสสลับจ่ายให้ระบบทางด้านขวาอีกทีหนึ่งนะครับผมจะมาสาธิตการทำ DC coupling กับ12โวลต์นะครับโดยทั่วไปเวลาที่เราใช้งานถ้าเกิดว่าตอนนี้สังเกตดูผมแบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดนี้เป็นชุดที่จะมาเสริม DC coupling นะครับชุดที่ผมถืออยู่ตรงนี้เป็นชุดเดิมที่เป็นแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้แบตโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 11.2 โวลต์นะครับถ้าแบตลดลงกว่านี้คุณอยากเสริมแบตเตอรี่คุณอยากเพิ่มนะครับคุณก็สามารถเอาอะแดปเตอร์ DC 12 โวลต์มาเสียบเข้าไปบวกชนบวกลบชนลบแดงชนแดงดำชนดำนั่นแหละนะครับคุณสามารถเสริมได้เลยสามารถเอาแบตเตอรี่แพ็คนี้มาเสริมได้นะครับเสริมไปโวลต์เขาก็จะปรับไปเองตามโวลต์สูงกว่านะครับถ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้โวลต์สูงกว่า 11.2 เขาก็จะปรับตามนะครับแล้วก็ระบบก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ก้อนที่ผมถืออยู่เนี่ยไปใช้งานนะครับลองทดสอบดูนะโอเคแสดงว่าตอนนี้แบตเตอรี่ก้อนนี้มีไฟสูงกว่าจริงๆสูงกว่า 11.6 นะอาจจะ12ท่วนแต่ว่าพอเจอโหลดดึงไฟไปเนี่ยโวลต์ตกนิดหน่อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เลยเหลือ 11.6 เมื่อสักครู่ 11.2 พอระบบดึงไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้แทนแบตเตอรี่ตัวนี้สูงกว่าโวลต์สูงกว่าก็เลยกลายเป็น 11.6 ถ้าผมถอดออกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ดับนะเพราะว่าเขาดึงไฟจากซอร์สที่เป็นชนิดเดียวกันโวลต์ใกล้เคียงกันเขาก็แค่ดึงจากซอร์สเดิมเท่านั้นเองนะครับจากระบบโซลาร์เซลล์พอผมเสียบเข้าไปเขาก็จะสลับมาดึงไฟจากแบตเตอรี่แทนก็คือคล้ายๆกับน้ำครับถ้าคุณมีสายยางแล้วก็มีแท้งน้ำที่น้ำแรงดันสูงกว่าเขาก็จะดึงจากแท้งที่สูงกว่านั่นเองนะครับหลักการมีเท่านี้นี่คือการทำ DC coupling นะครับผมจะสาธิตวิธีที่ผมกำลังจะใช้ผมเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็น switching adapter ที่เขานิยมใช้กันถ้าเกิดไม่มีการดึงกระแสไฟไม่กินกำลังไฟเลยนะครับสังเกตนะผมเสียบปลั๊กไปแล้วนี่คือ LN นะครับผมใช้ปลั๊กตัวนี้แล้วก็ถอดให้ดูครับถ้าเกิดถอดตรงนี้มีคาปาใหญ่อยู่ไฟไม่ดับนะครับตัวนี้ก็ยังใช้งานปกติอยู่นะจริงๆเนี่ยเขาตัดไฟแล้วแต่คาปาเขาใหญ่มากนะครับผมก็เสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมโอเคนิ่งๆเลยจ่ายไฟได้โวลต์ไม่ตกด้วยจริงๆผมตัดไฟ AC ไปแล้วนะเขาคือไฟตรงนี้แหละที่ผมใส่ตัวสาย AC ตรงนี้ตัวนี้เป็นขั้ว AC ผมปิดไว้ L กับ N นะครับแล้วก็ไฟออกตรงนี้นะครับสังเกตดูตรงนี้ก็ได้สังเกตไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับ L N คือ2ขั้วนี้แล้วก็กราวผมไม่ได้ต่อแล้วก็ไฟบวกไฟลบเป็นไฟดำแดงนี่แหละสามารถปรับจูนโวลต์ได้อยู่ที่ว่าคุณจะให้จ่ายตัวโวลต์
แรงดันที่เท่าไหร่ส่วนกระแสเนี่ยเขาสามารถจ่ายได้สูงอยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้150วัตต์นะครับผมก็จะเอามาเสริมไฟให้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับปกติแล้วถ้าระบบโซลาร์เซลล์มันจ่ายไฟไปเยอะๆแล้วโวลต์มันตกลงเป็น10โวลต์ระบบมันจะเริ่มเตรียมแบตหมดได้เลยพอแบตหมดระบบมันก็จะตัดไปเป็นอีกแบบหนึ่งใช้ ATS นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมจะทำระบบที่เป็น Ideal Diode ที่ผมเคยแนะนำไปเรื่อง ATS แบบสมบูรณ์แบบ 100% มันคงใช้ต้นทุนเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยศึกษาวิธีใหม่ก็ไปเจอว่าเขามีการทำ DC coupling ได้ด้วยผมเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ที่เสียบไฟบ้านเลยแล้วก็จ่ายไฟออกมาผ่านสายนี้นะครับเป็น V บวกลบเพื่อที่จะเสียบไว้ตลอดเวลานะครับหลังจากนั้นสังเกตดูการจ่ายไฟผมเสียบไฟไว้แต่ไม่มีการดึงโหลดไปใช้เขาก็ไม่จ่ายไฟนี่นะครับข้อดีของ Switching Adapter ก็คือตรงนี้นะครับพอเป็นแบบนี้เราไม่ต้องเสียค่าไฟจ่ายไฟน้อยมากถือว่าไม่กินกำลังวัตต์เลยแบบนี้คือเราเสียบไฟไว้ได้สบายๆจนกว่าแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์หมดแล้วเขาก็จะดึงไฟจากโวลต์ต่ำสุดที่ยังมีไฟเลี้ยงอยู่นะครับเหมือนแทงน้ำต่ำที่สุดไปใช้งานโดยที่ระบบน้ำยังไม่หมดนั่นเองผมก็จะจ่ายไฟตัวนี้ให้กับระบบที่ 10.6 โวลต์ตามนี้นี่คือชุดทางซ้ายชุดอะแดปเตอร์สำรองนั่นเองนะครับ Switching Adapter ตัวนี้ค่อนข้างมียี่ห้อ Meanwell ตามลิงก์ใต้คลิปนะผมจะใส่เอาไว้ให้ผมซื้อมาเป็นสินค้ามือ2นะครับเพราะว่ามือ1มันแพงมากผมซื้อมือ2มาใช้งานเขาทดสอบให้แล้วใช้ได้จริงใช้ได้ดีด้วยนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ถูกตัวนี้หลายร้อยเหมือนกันนะแล้วผมจะเอาระบบตรงนี้มาเสริมไฟให้กับระบบที่เป็น 11.2 นะครับซึ่งหมายความว่า 10.6 มาต่อกับ 11.2 จริงๆมันต้องเทกลับมาให้ชุดที่เป็น 10.6 แต่เนื่องด้วยระบบตรงนี้มันเป็น Switching Adapter นะครับเขาจะไม่ให้ไฟไหลย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองเขาจะมีไดโอดอยู่ตลอดเวลาบังคับนะครับจนกว่าที่ระบบน้ำคล้ายๆกับว่าระบบน้ำมีกันย้อนนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าเช็ควาล์วในระบบประปาซึ่งตรงเนี้ยเขาจะให้น้ำหรือให้กระแสไฟไหลด้านเดียวเข้ามาตรงนี้หมายความว่ากระแสไฟจะไหลก็ต่อเมื่อโวลต์ตรงนี้ต่ำกว่า 10.6 นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้โวลต์โซลาร์เซลล์ 11.2 เขาไม่ไหลแน่นอนนะครับผมก็จะสาธิตผ่านตรงนี้แล้วก็จำเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ผมพ่วงกันมาเป็นแจ็ค XT60 เสียบกันแบบนี้เลยโอเคเห็นไหมครับพอต่อกันโวลต์ของระบบก็เท่ากัน 11.2 เป็นไปตามโวลต์ของระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งสูงกว่าแต่นะครับแต่นะสังเกตดูตรงนี้กระแสไม่ไหลเพราะว่าไม่มีการดึงไฟจาก Switching Adapter ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์เป็น0ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับเป็น0ก็ไม่มีการจ่ายไฟก็ไม่ดึงไฟบ้านไปใช้งานรอจนกว่าโวลต์เขาต่ำลงเรื่อยๆ 11.1.0 ลดลงไปต่ำกว่า 10.6 เมื่อไหร่ระบบก็จะดึงไฟจากตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปใช้งานนะครับก็จะเริ่มมีตัวเลขวัตต์ขึ้นสีเหลืองๆก็จะเริ่มวิ่งนะครับหมายความว่าก็จะเริ่มดึงไฟจากไฟบ้านไปใช้งานชดเชยทดแทนนั่นเองซึ่งผมมองว่าวิธีนี้มันค่อนข้างดีนะไม่ต้องใช้ตัว ATS หรือ Auto Switching ATS ในการสลับไฟมันยุ่งยากนะครับตรงนั้นก็ต้องเสียเงินลงทุนซื้อ ATS อีกค่อนข้างลำบากใช้วิธี DC coupling แบบนี้เลยตัวนี้ก็จ่ายเงินรอบเดียวค่อนข้างโอเคนะครับตัวนี้ก็ไม่ร้อนนะจ่ายไฟได้มากสุดก็150วัตต์ผมเอามาใช้ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ประมาณ50วัตต์60วัตต์นี่แหละครับไฟ DC ก็ที่คอนโดใช้ไฟไม่เยอะนะครับเป็นไอเดียหนึ่งที่อยากเอามาแนะนำผมก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมาแล้วก็เจอไอเดียนี้ก็เลยรีบเอามานำเสนอนะครับสังเกตดูตอนนี้ระบบโซลาร์เซลล์ไฟลดแล้วแต่ว่าตรงเนี้ยมันยังมีชุดที่เป็นคาปาซิเตอร์อยู่เดี๋ยวเขาก็จะลดเท่ากันคือขึ้นลงนิดๆหน่อยๆนะครับนี่เป็นหลักการทำ DC coupling กับระบบไฟเลี้ยงวงจรในโซลาร์เซลล์แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปทำที่เป็น DC coupling กับแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับคุณก็ทำลักษณะเดียวกันคือหาแหล่งที่สามารถจ่ายไฟได้ใกล้เคียงกับไฟของแบตเตอรี่
สมมุติว่าแบตเตอรี่จ่ายไฟได้40แอมป์คุณก็หาตัวอะแดปเตอร์ที่ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่แต่ว่าเสียบไฟบ้านมาต่อขนานกันเลยครับถ้าโซลาร์ชาร์จเจอร์ต้องการดึงไฟจากแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่มันโวลเตจลดลงนะครับแบตเตอรี่มันจะจ่ายไฟไม่ได้ตัวอะแดปเตอร์สวิตชิ่งตัวนี้ที่ต่อขนานอยู่มันจะจ่ายไฟแทนโซลาร์ชาร์จเจอร์คุณก็ทำงานตามปกติจ่ายไฟเลี้ยงไฟบ้านตามปกติโดยที่ไม่ดึงไฟจากบ้านมาใช้งานเลยนะครับวิธีนี้ก็เป็นการลวงทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีแบตตลอดเวลาที่ 10.6 โวลต์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะไอเดียสั้นๆง่ายๆคร่าวๆเพื่อความเข้าใจง่ายๆแล้วต่อใช้งานเองได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังมองหาหรือกำลังต้องการที่จะทำลักษณะนี้อยู่เห็นคลิปนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับเป็นวิธีที่เขาใช้กันนิยมใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับผมก็เพิ่งเจอก็เลยเอามาแนะนำในช่อง YouTube เอาไว้ถ้าเกิดท่านมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยการต่อพ่วงต่อรวมไฟกระแสตรงขอแค่สีแดงชนสีแดงบวกชนบวกลบชนลบเขาก็จะดึงไฟที่โวลต์สูงกว่าไปใช้งานเองนะครับแต่คุณก็ต้องดูด้วยนะถ้าเป็นแบตเตอรี่ไม่ควรจะเอามาต่อกันในทันทีโดยที่ไม่ได้เช็คโวลต์นะครับต้องเช็คโวลต์ต้องต่างกันไม่มากนะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเขาจ่ายไฟได้กระแสสูงแล้วโวลต์ต่างกันมากเขาจะถ่ายเทพลังงานจากแบตก้อนที่โวลต์สูงไปหาก้อนที่โวลต์ต่ำมันจะปื๊ดแล้วมันจะดึงแรงมากแล้วกระแสสูงด้วยสายไฟมันจะร้อนเกินไปนะครับมันจะเต็มเลยถ้าคุณจะเอามาต่อพ่วงก็ที่แน่ๆให้คุณชาร์จให้โวลต์ใกล้เคียงกันก่อนนะครับหรือโวลต์เท่ากันเลยค่อยเอามาต่อรวมกันนะครับก็เป็นวิธีนี้นะสำหรับผมก็เอามาให้ชมสั้นๆเอามาแนะนำเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ